ขอต้อนรับสู่ซีรีส์การเดินทางไปเที่ยวประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้งของผมครับ โดยซีรีส์นี้ผมจะเริ่มเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปชิคาโกโดยสายการบินโคเรียนแอร์โดยการไปต่อเครื่องที่สนามบินอินชอนพอไปถึงแล้วผมก็จะแวะเที่ยวเดินเล่นค่าเวลาประมาณครึ่งวันที่ชิคาโกโดยตอนค่ำผมก็จะขึ้นรถไฟ Amtrak Tower City of New Orleans เป็นเวลา1 คืนเพื่อเดินทางไปยังเมืองนิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนาซึ่งผมก็จะพาเที่ยวนิวออร์ลีนส์กันอย่างเต็มอิ่มโดยนิวออร์ลีนส์ก็เป็นเมืองที่มีทั้งความบันเทิงดนตรีแจ๊สและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนอกจากนั้นรัฐลุยเซียนาก็ยังเป็นรัฐที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยหลังจากเที่ยวที่นิวออร์ลีนส์กันจุใจแล้วผมก็จะพาขึ้นรถไฟ Amtrak ขบวน Sunset Limited ไปยังลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียโดยผมก็จะพาไปชมบรรยากาศและการใช้ชีวิตบนรถไฟซึ่งจะใช้เวลาเดินทางถึง2 คืนเลยทีเดียวผ่านเมืองสำคัญต่างๆรวมถึงวิวทิวทัศน์ที่อาจจะไม่สามารถเห็นได้จากการเดินทางด้วยเครื่องบินหรือรถยนต์พอไปถึงลอสแอนเจลิสแล้วผมก็จะแวะพักอีก1 คืนก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพด้วยสายการบินโคเรียนแอร์โดยทริปนี้ผมก็จะได้มีโอกาสเดินทางกับ Queen of the Sky หรือเครื่องบิน Boeing 747ซึ่งเหลือให้บริการอยู่ไม่มากแล้วออกเดินทางไปด้วยกันเลยครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งการเดินทางในทริปนี้ผมก็เดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยวันนี้ก็เป็นวันที่3 เมษายน 2026วันนี้ผมก็จะเดินทางไปชิคาโกกับสายการบินโคเรียนแอร์ด้วยการไปทรานสิตที่โซลอินชอนจริงๆแล้วผมก็พยายามที่จะเช็คอินออนไลน์แต่ก็ไม่สำเร็จครับระบบมันบอกว่าเอกสารไม่ตรงก็เลยจะต้องมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ซึ่งจริงๆแล้วถึงแม้จะเช็คอินออนไลน์มาแล้วในการเดินทางไปสหรัฐอเมริกาก็ต้องมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์อยู่ดีครับเพราะว่าจะต้องตรวจวีซ่าก่อนเช็คอินเคาน์เตอร์ของสายการบินโคเรียนแอร์ก็จะอยู่ที่โรยูซึ่งก็เห็นได้เลยว่าแถวยาวมากเลยครับผมก็ใช้เวลารอแถวเช็คอินนานพอสมควรเลยสำหรับกระเป๋าก็จะเช็คทรูไปที่ชิคาโกโอแฮร์อินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตเลยครับพอเช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะลงไปที่ชั้นใต้ดินของสนามบินสุวรรณภูมิก่อนเพราะว่าจะต้องไปแลกเงินครับจริงๆแล้วผมก็แลกเอาไปเผื่อไว้เฉยๆเพราะว่าจากที่ไปอเมริกามาหลายครั้งก็แทบไม่ได้ใช้เงินสดเลยครับแต่อย่างน้อยก็ต้องมีติดกระเป๋าไว้เคาน์เตอร์แลกเงินก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีแอร์พอร์ตลิงก์สุวรรณภูมิโดยเรทแลกเงินก็จะใกล้เคียงกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นร้านรับแลกเงินหรือบูธแลกเงินของธนาคารก็เรทพอๆกันที่บูธด้านหน้าคนก็จะต่อแถวค่อนข้างเยอะก็แนะนำว่าให้เดินมาที่บูธที่อยู่ลึกเข้าไปซึ่งคนก็จะน้อยกว่าส่วนเรทก็แทบจะเท่ากันเลยพอแลกเงินเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาที่ชั้น4แล้วก็ไปต่อที่ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเลยครับพอผ่าน Security Check แล้วก็ตม.เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปทานอาหารเย็นที่ Miracle Lounge ก่อนตอนนี้ก็อยู่ที่ Miracle Lounge ครับรอขึ้นเครื่องก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพอใกล้เวลาที่เครื่องจะออกก็เดินไปที่เกียรเลยครับที่ด้านหน้าของ Concourse G ก็จะมีโรงแรมภายในสนามบินของ Miracle อยู่ด้วยสำหรับเที่ยวบินของผมในวันนี้ก็คือเที่ยวบิน KE 658ซึ่งจะเดินทางไปโซลอินชอนโดยจะออกจากเกต G3เครื่องบินที่จะพาผมไปโซลในวันนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน Airbus A330-300 ซึ่งตอนที่จองทีแรกเที่ยวบินนี้ก็จะใช้ Boeing 787-10 แต่ก็มาเปลี่ยนเป็น Airbus A330 ในภายหลังครับสำหรับผู้โดยสารชั้น Economy ก็อาจจะไม่ได้มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่
แต่ถ้าเป็นชั้น Business แล้วก็แตกต่างกันเยอะเลยครับเพราะว่าเครื่องบิน Airbus A330 นั้นค่อนข้างเก่าไปหยิบหูฟังเองที่หน้าประตูเครื่องครับแต่ถ้าใครลืมหยิบเดี๋ยวเขาก็จะมีแจกข้างในอีกทีครับสำหรับที่นั่งชั้น Economy ในเครื่องบิน Airbus A330 ก็จะจัดที่นั่งแบบ 242 สำหรับที่นั่งของผมในวันนี้ก็จะเป็นที่นั่งริมทางเดินครับสำหรับไฟล์นี้ก็จะมีหมอนผ้าห่มสลิปเปอร์แล้วก็น้ำแร่ออร่าให้1ขวดเล็กครับในแต่ละที่นั่งก็จะมีหน้าจอส่วนตัวมีรีโมทควบคุมแล้วก็ช่องเสียบ USB ส่วนถาดอาหารก็จะเป็นแบบพับ2ตอนพร้อมที่วางแก้วภายในซีทพ็อกเก็ตก็จะมีเอกสารอะไรต่างๆเยอะไปหมดเลยครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันเยอะไปนะครับมันทำให้เก็บของได้น้อยแล้วก็กินเล็กรูมด้วยเครื่องบินลำนี้ก็จะไม่มี Personal Air Vent แต่จะมีแค่ Personal Reading Light ครับพวกฝ้าเพดานก็เริ่มจะเหลืองๆแล้วครับก็บ่งบอกได้ถึงอายุของเครื่องบินจากที่ตรวจสอบมาเครื่องบินเลขทะเบียน HL 7701อายุก็อยู่ที่ 24.6 ปีครับตอนนี้เครื่องบินก็ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมีบริการเสิร์ฟอาหารค่ำครับเมนูในวันนี้ก็จะเป็นสตูเนื้อกับบิบิมบับผมก็เลือกเป็นสตูเนื้อครับมาเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังแข็งๆเย็นๆผลไม้แล้วก็สลัดหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับกว่าจะมาเก็บซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็เริ่มอยากจะนอนพักผ่อนกันแล้วเพราะว่าดึกมากแล้วที่หนุนศีรษะมันก็สามารถที่จะยกขึ้นลงแล้วก็พับขอบขึ้นมาได้โดยเที่ยวบินจากกรุงเทพไปอินชอนก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ5ชั่วโมงครึ่งซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโซลอินชอนแล้วครับเครื่องบินก็มาถึงสนามบินอินชอนเรียบร้อยเดี๋ยวพอออกจากเครื่องไปแล้วก็จะไปต่อเครื่องกันครับการต่อเครื่องที่สนามบินอินชอนก็ไม่ยากก็เดินตามป้ายทรานสเฟอร์สีเขียวไปเลยครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมมีรีวิวสายการบิน Korean Air ค่อนข้างเยอะนั่นก็เพราะว่าผมไม่ได้เอาคอนเทนต์เป็นตัวตั้งครับผมบินสายการบินไหนเดินทางไปไหนผมก็รีวิวตามนั้นซึ่ง Korean Air ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการเดินทางไปอเมริกาเหนืออย่างสหรัฐหรือแคนาดาก็เพราะว่าราคาไม่แพงมากแล้วก็ไม่ต้องบินไปทางตะวันออกกลางที่มีความไม่แน่นอนอยู่ด้วยรวมถึงได้บริการแบบเอเชียที่เราคุ้นเคยครับช่องทรานสเฟอร์ก็จะเป็นช่องสีเขียวนี้ครับในการทรานสเฟอร์ก็จะมีการตรวจสัมภาระขึ้นเครื่องอีกครั้งพอขึ้นมาแล้วก็จะมาดูว่าเที่ยวบินต่อไปอยู่ที่เกตไหนแต่ตอนนี้เที่ยวบินที่จะไปชิคาโกของผมยังไม่ขึ้นมาในหน้าจอเลยครับผมก็มีเวลาต่อเครื่องอยู่ประมาณ5ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะเดินไปนั่งที่ Sky Hub Lounge ก่อนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงเช้าของที่โซลในสนามบินก็ยังไม่ค่อยมีคนเลยครับสำหรับการเข้า Lounge ที่อินชอนถ้าอยู่ที่เทอร์มินอล1ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของบัตร JCB ได้เลยแต่ที่เทอร์มินอล2จะใช้สิทธิ์บัตร JCB ไม่ได้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมใช้บริการสายการบิน Asiana Airlines ก็สามารถไปใช้บริการ Lounge ที่เทอร์มินอล1ได้ฟรีจากบัตร JCB แต่ตอนนี้ Asiana Airlines ก็ย้ายมาอยู่ที่เทอร์มินอล2แล้วฉะนั้นก็หมดสิทธิ์ใช้ Lounge แล้วครับสำหรับทริปนี้ผมจองเที่ยวบินมากับ trip.com รวมกับเป็น Status Diamond อยู่ด้วยก็เลยจะได้สิทธิ์เข้า Lounge ฟรี2ครั้งต่อปีก็เลยจะใช้สิทธิ์ที่นี่เลยครับ
Sky Hub Lounge ที่ Terminal 2 จะอยู่ด้านบนของ Transfer Lounge นี้ครับ 여기 마티나 더 라운지 들어가. So I think it's upstairs. Hold on. มาต่อเครื่องที่อินชอนทีไรก็จะเจอกับ Lounge ที่แน่นจนต้องต่อคิวทุกๆครั้งเลยครับไม่ว่าจะเป็น Lounge ไหนก็ตามเขาก็จะมีป้ายบอกว่าตอนนี้ Lounge เต็มก็ต้องรอโต๊ะว่างก่อนถึงจะเปิดให้เข้าไปผมก็รอคิวเข้า Lounge อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับพอเข้ามาแล้วผมก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆภายใน Lounge ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มให้บริการตามปกติครับพอออกมาจาก Lounge แล้วก็สามารถเดินไปอาบน้ำที่ Shower Room ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้ครับซึ่งก็จะมีค่าบริการอยู่ด้วยหรือจะมาใช้บริการห้องนวดหรือจะมานอนที่ Nap Room นี้ก็ได้ครับเอาใกล้เวลาที่เครื่องจะออกเดี๋ยวผมก็จะเดินไปที่เกตครับไฟล์ KE 037ที่จะเดินทางไปเชียโกโอแฮก็จะออกที่เกต268ก็จะเห็นว่าตอนนี้สนามบินอินชอนคนก็เริ่มคึกคักมากขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วครับก็กำลังจะเดินไปที่เกตแล้วครับก็เครื่องบินจะออกตอน 10:40 ก็เหลือกันไปประมาณ2ชั่วโมงครับเห็นอยู่ด้านบนตรงนี้ก็คือ Martina Lounge ก็จะเห็นคิวที่ยาวไม่แพ้กันครับตอนนี้ก็เดินมาถึงอีกปีกหนึ่งของสนามบินอินชอนเทอร์มินอล 2ซึ่งด้านบนก็จะมีTransit Loungeคล้ายๆกับฝั่งที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้นี้ครับมาถึงที่เกต268แล้วแต่ยังไม่ถึงเวลาขึ้นเครื่องก็จะเห็นว่าเครื่องบินของสายการบิน Asiana Airlines ก็มาอยู่ที่เทอร์มินอล 2แล้วก็เป็นเพราะว่าตอนนี้สายการบิน Asiana Airlines ได้ควบรวมกิจการกับสายการบิน Korean Air เรียบร้อยแล้วก็เลยย้ายจากเทอร์มินอล 1มาอยู่กับ Korean Air ที่เทอร์มินอล 2ครับตอนนี้เครื่องบิน Boeing 777-300ER ของ Korean Air ก็ได้ถูกลากเข้ามาที่เกตแล้วครับเครื่องบินลำนี้ก็เป็นหมายเลขทะเบียน HL8210 อายุการใช้งาน 15.8 ปีซึ่งก็ได้รับการทำสีใหม่เป็นโลโก้ใหม่ของ Korean Air เรียบร้อยแล้วผู้โดยสารของเที่ยวบินนี้ก็ใช้ที่นั่งเป็นที่นอนกันหมดเลยครับก็ดูเอาเองครับว่าเป็นชาติไหนก็ไม่แน่ใจว่าเขานอนกันมาไม่พอหรือไงนะครับในหลายสนามบินก็จะนอนกันแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะติดตั้งที่วางแขนหรือ armrest เอาไว้ก็จะไม่สามารถใช้มานอนได้ตอนนี้ก็ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วครับก็สามารถหยิบหูฟังเองที่หน้าประตูเครื่องเหมือนไฟเมื่อกี้นี้ครับพอเข้ามาในเครื่องบินแล้วก็จะเดินผ่านชั้น Business Class ซึ่งจากที่นั่งแบบ 232 พ
อพ้นจากชั้น Business Class มาก็มาถึงที่นั่งของผมแล้วครับโดยที่นั่งของผมก็จะเป็นที่นั่งแถวแรกของชั้น Economy โดยที่นั่งแถวนี้ก็สามารถยืดขาได้สบายแต่จะไม่มีที่วางของใต้ที่นั่งสำหรับเที่ยวบินนี้ก็จะมีหมอนผ้าห่มรองเท้าแตะแล้วก็มีน้ำ1 ขวดเตรียมไว้ให้ครับโต๊ะสำหรับวางถาดอาหารก็จะซ่อนอยู่ใต้ที่วางแขนรวมถึงจอทีวีส่วนตัวด้วยพอเครื่องขึ้นมาแล้วก็จะมีบริการเสิร์ฟอาหารมื้อแรกสำหรับอาหารมื้อนี้ผมก็เลือกเป็นเมนูเกาหลีซึ่งเป็นปลาหมึกแบบเผ็ดๆผมก็จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับแล้วก็จะมีขนมกรอบๆหวานๆอันนี้ให้ด้วยก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับว่าขนมอะไรมาดูห้องน้ำของเครื่องบิน Boeing 777-300ER ลำนี้กันครับอย่างที่บอกไปครับว่าจอส่วนตัวจะซ่อนอยู่ที่ใต้ที่วางแขนก็จะต้องดึงขึ้นมาครับซึ่งจอก็ค่อนข้างเก่าแล้วก็อาจจะกดไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับหลังจากที่เก็บถาดอาหารเรียบร้อยแล้วก็จะปิดไฟเพื่อให้ผู้โดยสารได้พักผ่อนโดยเที่ยวบินนี้จะใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ13 ชั่วโมงครับโดยบริเวณแกลลี่ด้านท้ายของเครื่องก็จะมีมุมเซลฟ์เซอร์วิสให้บริการสแน็คและเครื่องดื่มต่างๆก็สามารถเดินมาหยิบเองได้ครับที่บริเวณท้ายเครื่องก็จะมีห้องน้ำอยู่3 ห้องครับระหว่างที่บินไปได้ครึ่งทางเขาก็จะมีบริการเสิร์ฟฮอตสแน็คเป็นคอนดอกครับแล้วพอใกล้จะถึงชิคาโกก็จะมีการเสิร์ฟอาหารร้อนอีกครั้งหนึ่งผมก็เลือกมาเป็นพาสต้าครับตอนนี้เครื่องบินก็กำลังจะลงจอดที่ชิคาโกโอแฮร์ International Airport แล้วครับตอนนี้เครื่องบินก็มาถึงชิคาโกโอแฮร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอออกจากเครื่องบินไปก็จะตรงไปที่ตรวจคนเข้าเมืองก็ขอต้อนรับสู่ชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาครับตม.วันนี้เร็วมากครับก็รอกระเป๋าก็อย่างที่บอกไปครับว่าตม.เร็วมากครับวันนี้แต่กระเป๋านั้นช้ามากพอผ่านศุลกากรออกมาแล้วก็มาที่จุดนัดพบของเทอร์มินอล 5เครื่องบินมาถึงเวลา 9:40 ผ่านกระบวนการทุกอย่างเสร็จสับตอนนี้ก็ 10:34 ครับก็ไม่ถึง1 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะขึ้นรถไฟเข้าเมืองครับแต่ก่อนอื่นก็จะต้องขึ้นรถไฟภายในสนามบินจากเทอร์มินอล 5 ไปเทอร์มินอล 2 ก่อน
มาถึงที่สถานีเทอร์มินอล 2 แล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่เทอร์มินอลก่อนครับแล้วก็จะลงไปชั้นใต้ดินเพื่อไปขึ้นรถไฟผมก็เดินผ่านเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน Spirit Airlines พอดีเลยครับซึ่งตอนนี้ก็ล้มละลายไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงบันไดเลื่อนไปที่ชั้นใต้ดินครับเดินตามป้าย Blue Line Train to Cityในการเดินทางทุกครั้งสัมภาระของผมก็จะมีประมาณนี้ครับเดินไปเรื่อยๆจนถึงสถานีรถไฟมาซื้อตั๋วที่ตู้ Ticket Vending Machine ก่อนก็แนะนำว่าให้ซื้อตั๋วแบบ One Day Pass ไปเลยครับเพราะว่า Single Ride กับ One Day Pass ถ้าเดินทางจากโอแฮร์เข้าเมืองก็คือ$5เท่ากันครับจะได้ตั๋วเวนต้าเป็นกระดาษแม่เหล็กแบบนี้จากนั้นก็เข้าไปในสถานีขึ้นรถไฟเข้าเมืองกันเลยเดี๋ยวผมก็จะไปลงที่สถานีคลินตันเพื่อที่จะไปที่ยูเนียนสเตชันก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ45นาทีถามว่ารถไฟของชิคาโกน่ากลัวไหมก็น้อยกว่านิวยอร์กหรือ LA เยอะเลยครับออกจากสถานีคลินตันมาแล้วก็เดินไปที่ Amtrak Union Station เลยครับสำหรับตอนนี้ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆอาคารที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คืออาคารสถานี Chicago Union Station ซึ่งเป็นสถานีหลักของ Amtrak ครับที่มาที่ Union Stationก็เพราะว่าคืนนี้ผมจะเดินทางไปนิวออร์ลีนส์ด้วยรถไฟ Amtrak ครับมาถึงสถานี Union Station แล้วครับเดี๋ยวผมก็จะเอากระเป๋าไปฝากก่อนโดยผมก็จะมีเวลาเที่ยวที่ชิคาโกประมาณครึ่งวันก่อนที่จะเดินทางไปนิวออร์ลีนส์รัฐหลุยเซียนากับขบวน City of New Orleans ซึ่งจะออกเวลา 2 ทุ่มครับสำหรับเอพิโซดถัดไปผมก็จะพาทุกคนไปเดินข้ามเวลาในเมืองชิคาโกไปดูว่าในเวลาครึ่งวันผมจะไปที่ไหนบ้างยังไงก็ลองติดตามตอนต่อไปนะครับ